ครับผมก็เป็นเรื่องของเสียงนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของปรากฏการณ์ของเสียงครับน้องครับปรากฏการณ์ของเสียงปรากฏการณ์ของเสียงมีอยู่แค่2เรื่องครับก็คือว่าเรื่องของ Doppler effect นะครับกับอีกเรื่องนึงก็คือ Doppler effect กับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของคลื่นกระแทกหรือ Sonic Boom นั่นเองนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Doppler effect กันก่อนนะครับผมก็คือว่าDoppler effect เนี่ยคือเกิดจากการที่ว่าแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่หรือเราเคลื่อนที่ครับน้องครับเพราะว่าปกติเนี่ยที่เราเรียนตั้งแต่แรกเนี่ยคลื่นจะไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมครับแหล่งกำเนิดจะไม่เคลื่อนที่แล้วก็ออกมาเป็นคลื่นนี้แล้วก็เป็นคลื่นนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคราวนี้เมื่อแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่แล้วเนี่ยจะทำให้เราได้ยิน f ที่เปลี่ยนไปครับผมดังนั้นเราลองมาดูอย่างแรกมันจะเกิดได้ขึ้นได้3กรณีแรกก็คือว่า s เคลื่อนที่วาดรูปนะครับมีผู้ฟังคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกลางอย่างนี้มีรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเขาจะชนเขาอยู่แล้วรถอีกคันหนึ่งวิ่งหนีวิ่งออกจากเขาวิ่งออกไปอย่างนี้รถคันนี้คือ S1 นี่คือ S2 อันนี้คือ V1 นี่คือ V2 ถามว่าคนฟังเนี่ยจะได้ยินความถี่ของรถคันนี้มากขึ้นหรือคนฟังจะได้ยินเสียงของรถคันนี้ความถี่ของรถคันนี้มากขึ้นคำตอบก็คือว่าถ้าแหล่งกำเนิดถ้า S นะครับเคลื่อนที่เข้าหาผู้ฟังแล้วเนี่ย F จะเพิ่มขึ้นดังนั้นถ้า S เคลื่อนที่ออกจากผู้ฟังแล้วเนี่ยความถี่ก็จะลดลงนะครับดังนั้น S1 เนี่ยจะทำให้ความถี่ที่เข้าถึงหูของคนฟังคนนี้เยอะขึ้นแต่ความถี่ของแหล่งกำเนิดตัวที่2เนี่ยจะทำให้ได้ยินความถี่น้อยลงต่อมากรณีที่2กรณีที่2ครับก็คือว่าตัว S น่ะแรงกำเนิดหยุดนิ่งแต่ว่า L เคลื่อนที่หรือว่าผู้ฟังเคลื่อนที่นั่นเองถ้าวาดรูปก็คือว่ามีลำโพงอยู่ตัวหนึ่งปล่อยเสียงออกมาอยู่มีคนคนหนึ่งเดินเข้าไปนี่เป็นอันนี้เป็น S ใช่ไหมครับอันนี้เป็น L1 กำลังเดินเข้าไปด้วยความเร็ว V1 กับคนอีกคนนึงไม่สนใจเดินออกไปด้วยความเร็ว V2 นี่คือ L2 ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นนี้แล้วก็น่าจะคาดการณ์ได้จากที่เราเรียนไปกรณีที่1ไปก็คือจะเดาได้ว่าคนที่เดินเข้าหาแหล่งกำเนิดเสียงจะได้ยินความถี่ที่สูงขึ้นแต่คนที่เดินออกจากแหล่งกำเนิดเสียงจะได้ยินความถี่ที่ต่ำลงนั่นเองกรณีที่2กับกรณีที่1นี้คล้ายๆกันแค่เปลี่ยนคนหยุดนิ่งเปลี่ยนคนเคลื่อนที่นั่นเองกรณีที่3ครับเป็นกรณีส่วนใหญ่ที่ใช้ออก2เนาะกรณีเลข3ตัวนี้เนี่ยลบก่อนโอเคครับกรณีที่3นะครับคือ S และ L เคลื่อนที่ครับคือทั้งแหล่งกำเนิดก็เคลื่อนที่คนฟังก็เคลื่อนที่นะครับแบ่งออกเป็น3กรณีแบ่งออกเป็น4กรณีนะครับแต่ก่อนที่จะพูดถึงกรณีนั้นเรามาพูดถึงสูตรกันก่อนดีกว่านะครับแลมด้าของคนฟังพี่ใช้ตัว L แลมด้าของคนฟังเท่ากับแลมด้าของแหล่งกำเนิดนะครับแล้วจาก V เท่ากับ F แลมด้า
v คนฟังต้องเท่ากับv คนฟังส่วนด้วยความถี่ของคนฟังจะเท่ากับ v ของแรงกำเนิดส่วนด้วย f ของแรงกำเนิดใช่ป่ะครับดังนั้นย้ายสูตรเพราะเราต้องการหา fl แล้วก็เอา fl มา fl ขึ้นไปทางนี้เอาตัวนี้ขึ้นตัวนี้ลงก็จะเท่ากับ vl คูณด้วย s ส่วนด้วย vs นั่นเองนะครับแต่ v ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจริงๆแล้วมันต้องเป็น v ของคลื่นถูกต้องป่ะครับดังนั้นเมื่อมีการเคลื่อนที่ทั้งของคลื่นและของทั้งคนฟังทั้งคลื่นเสียงเนี่ยเราเลย v ตรงนี้เราเลยต้องใช้ v สัมพัทธ์จึงได้ทั้งหมดแล้วออกมาเป็นสูตรตัวนี้ครับ v คนฟังเท่ากับ v เสียงเนาะบวกหรือว่าลบ v คนฟังนะครับคูณด้วยความถี่ของแรงกำเนิดเสียงหารด้วย v เสียงบวกหรือลบ v ของแรงกำเนิดเสียงนั่นเองนะครับซึ่งเราจะมาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเป็นบวกหรือลบดังนั้นเราก็มาดูศึกษาทีละกรณีครับนี่คือกรณีที่1กรณีที่1เนี่ยวิ่งเข้าหากันครับวิ่งเข้าหากันกรณีที่2ออกจากกันอันนี้คือแรงกำเนิดตามนะครับแล้วก็แรงกำเนิดนำเรามาดูวิ่งเข้าหาก่อนถ้าวิ่งเข้าหาก็หมายความว่าสมมติว่ารถตัวนี้เป็นแรงกำเนิดเสียงเนาะเป็น S นะครับและคนอยู่ตรงนี้วิ่งเข้าหากันก็คืออันนี้คือ V ของ S คนก็วิ่งเข้าหานี่ก็คือ V ของ L ถามว่าแล้ว v ของคลื่นเสียงนะครับความเร็วของคลื่นเสียงจะต้องวิ่งจากแหล่งกำเนิดไปหาผู้ฟังถูกต้องไหมครับดังนั้นเวลาเราบวกเราต้องบวกตามสเกลาร์ใช่ป่ะครับถ้าเราให้ทิศฝั่งนี้เป็นบวกทิศฝั่งนี้เป็นลบใช่ไหมครับถามว่าถ้าพี่ถามง่ายๆเอาอย่างนี้นี่เป็น0นะพี่ถามว่า5ต่างจาก-2เท่าไหร่ก็ต่างกัน7ถูกต้องไหมครับดังนั้นในทางกลับกันก็คือว่าถ้าทิศสวนทางกันก็เอามาบวกกันถ้าทิศไปทางเดียวกันก็ให้เอามาลบกันเพราะเขาหาผลต่างเนาะดังนั้น VL กับ V คลื่นหรือว่า VS ตัวเนี้ยส่วนทางกันแสดงว่าข้างบนต้องเป็นบวกส่วนด้วยข้างล่างที่เป็นลบนั่นเองถ้าเขียนเป็นสูตรก็คือ FL เท่ากับ V เสียงบวกด้วย VL คูณด้วย VS หารด้วย V เสียงลบด้วย VL นะครับก็คือวิ่งเข้าหากันเนี่ยพี่เลยเขียนว่าวิ่งเข้าหากันเนี่ยบวกลบวิ่งเข้าหากันเนี่ยบวกลบนะครับต่อมาเราดูวิ่งออกจากกันดีกว่าวิ่งออกจากกันสมมุติว่าให้คนวิ่งไปทางนี้แล้วก็ให้ลบแล้วกันนะครับวิ่งออกไปทางนี้นะวิ่งออกจากกันตัวนี้เป็น S ตัวนี้เป็น L ตัวนี้เป็น VL อันนี้คือ VS คลื่นวิ่งไปทางนี้ถูกต้องไหมครับแสดงว่าคลื่น V ของคลื่น V ของเสียงกับ V ของผู้ฟังไปทางเดียวกันแสดงว่าข้างบนต้องเป็นลบส่วน V ของแรงกำเนิดกับ V ของคลื่นส่วนทางกันแสดงว่าต้องเป็นบวกนะครับก็วิ่งเข้าหากันเนี่ยบวกลบถ้าออกจากกันเนี่ยจะเป็นลบบวกถ้าเกิดว่าแรงกำเนิดตามเป็นไงแรงกำเนิดวิ่งอย่างนี้คนอยู่ตรงนี้คนวิ่งไปทางนี้รถก็วิ่งไปทางนี้นี่คือ S นี่คือ L นี่คือ VL นี่คือ VS แรงกำเนิดวิ่งไปอย่างนี้แสดงว่าไปทางที่เดียวกันเลยแสดงว่าข้างบนต้องเป็นลบส่วนลบหรือว่าแรงกำเนิดตามเนี่ยเป็นลบถ้าเกิดว่าเป็นแรงกำเนิดนำมันจะเป็นไงคนวิ่งตามครับ
คนวิ่งตามรถนี่เป็นรถวิ่งไปอย่างนี้ขึ้นก็จะไปขึ้นจะต้องออกมาจากรถสิวิ่งออกไปอย่างนี้ใช่ป่ะครับแสดงว่าสวนทางกันหมดเลยก็จะต้องเป็นบวกดังนั้นเคยมีคนบอกพี่ให้จำว่าวิ่งเข้าหาการบวกลบออกจากการเอาลบบวกแหล่งกำเนิดตามลบแหล่งกำเนิดตามบวกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีถ้าน้องอยากจะลองจำดูนี่ก็เป็นสูตรของดอปเปอร์เอฟเฟกต์ครับต่อไปเราจะขึ้นเรื่องของโซนิกบอมหรือว่าคลื่นกระแทกนั่นเองนะครับคลื่นกระแทกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ v ของแหล่งกำเนิดเนี่ยมากกว่า v ของคลื่นปกติอย่างที่เราบอกไปแล้วถ้าอันนี้คือ vs เท่ากับ0ใช่ป่ะครับถ้าเกิดว่า vs มี vs นะแต่ว่าน้อยกว่า v คลื่นก็จะเป็นรูปแบบนี้ก็จะเป็นรูปประมาณนี้หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น vs เท่ากับ v คลื่นก็จะเป็นรูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบนี้เองนะครับคือเท่าเลยไปพร้อมๆกันแล้วถ้าเกิดว่าเป็น vs มากกว่า v คลื่นนะครับก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้คือแหล่งกำเนิดวิ่งไปนะครับเป็น vs จะเกิดขึ้นกระแทกแบบนี้แบบนี้สมมติที่เป็นคนที่ฟังนะครับซึ่งสูตรของคลื่นกระแทกเขาบอกว่าไซน์เซต้าเท่ากับ vw ส่วน vs เท่ากับ1ส่วนเลขมัดน้องๆอาจจะงงว่าแล้วไซน์เซต้าคือตัวไหนเซต้าคือมุมตรงนี้ครับก็คือแหล่งกำเนิดอยู่นี่ใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยต่อมาปุ๊บเราต้องมาดูว่าแหล่งกำเนิดอยู่นี่ปล่อยคลื่นออกมาไซน์เซต้าเท่ากับ vw ส่วนด้วย vs เท่ากับ1ส่วนเลขมัดแล้วเลขมัดคืออะไรเลขมัดคือจำนวนเท่าคือพี่เขียนไงให้เราเข้าใจง่ายดีเลขมัดคือบอกว่า vs เนี่ยมากกว่า vw กี่เท่าเป็นจำนวนเท่าของความเร็วคลื่นแล้วกันเป็นจำนวนเท่าของความเร็วคลื่นประมาณนี้นะครับส่วนมันจะมีตัวไหนที่มาเชื่อมกันได้อีกถ้าพี่ดึงตัวนี้ออกมานะครับตรงนี้คือความสูงของเครื่องบินเนาะส่วนตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือระยะห่างระหว่างคนกับเครื่องบินดังนั้นถ้าน้องรู้ว่าคนคนนี้เครื่องบินบินอยู่สูงจากเราเท่าไหร่แล้วเรากับเครื่องบินเนี่ยอยู่ห่างกันเท่าไหร่น้องก็สามารถหาไซน์เซต้าได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็น s ส่วนด้วย x นั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องของคลื่นกระแทกนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับฟิสิกส์อีก1บทนะครับผมก็ถ้าน้องคนไหนมีเสนอความคิดเห็นยังไงก็เสนอความเห็นให้พี่ได้ที่ปฏิบัติการก็อยากช่วยนะครับผมหรือว่าเสนอความคิดเห็นมาใน YouTube Channel ได้เลยนะครับส่วนน้องคนไหนที่ต้องการจะติดต่อพี่เพิ่มเติมเป็นการส่วนตัวแล้วก็ต้องการให้พี่ไปสอนสดให้เนี่ยก็ติดต่อได้ที่เบอร์กับอีเมลข้างล่างนี้นะครับก็ตอนนี้พี่ก็สอนอยู่ทั้งเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์นี้ส่วนน้องคนไหนที่ยังไม่รู้จักปฏิบัติการของพวกพี่ก็ปฏิบัติการของพี่ชื่อปฏิบัติการก็อยากช่วยนะครับผมเซิร์ชใน Facebook ได้นะครับผมแล้วเจอกับพี่ใน
บทต่อๆไปด้วยนะครับ ติดตามผลงานพี่ด้วยครับ